สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sis Talk น้องค่ะ Sis Talk น้องคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณจี๊ดให้คุณจี๊ดแนะนำตัวเลยแล้วกันสวัสดีค่ะจี๊ดชัครยานะคะ Art Director แบรนด์มิโกะค่ะแต่จะไม่ยอมเรียกว่าตัวเองว่า CEO ไม่ชอบคำว่า CEO เลยไม่ชอบคำนี้หลายๆคนรีเควสกันเข้ามาเยอะว่าแบบเห็นกูกับมึงอ่ะเป็นเพื่อนกันแล้วก็เห็นมึงเป็นเพื่อนเหรอเป็นเพื่อนรุ่นน้องเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันแล้วก็เห็นมึงทำแบรนด์มิโกะบราแล้วหลายคนก็มีคำถามสงสัยมากเลยว่าแบบพี่จี๊ดทำงานอะไรทำแบรนด์ยังไงให้มันแบบธุรกิจสักเซสกูก็เลยเชิญมึงมาสักเซสเหรอแม่บ้านอ่ะถือว่าสักเซสนะมึงจากที่กูดูมึงมาตั้งแต่มึงยังเป็นเด็กมัธยมหัวโบเบ้เล่าประวัตินิดนึงว่าเราสองคนรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมเลยมอต้นเลยเป็นแบบผมหูติ่งกูอยู่ม.3 มึงอยู่ม.1 อะไรอย่างนั้นเริ่มเข้าคำถามแรกเลยแล้วกันว่าก็คือจี๊ดเริ่มต้นจากอะไรทำไมถึงมาทำแบรนด์เริ่มต้นจากไม่มีตังค์เริ่มต้นจากอะไรง่ายๆที่คนทั่วไปก็แบบก็เริ่มต้นกันก็คืออยากมีรายได้เพิ่มที่บ้านมีเรื่องต้องใช้เงินแล้วเราก็ต้องช่วยซัพพอร์ตอะไรเขาแล้วเรารู้สึกว่ารายได้ที่มีเงินมันตึงมือเราจะทำยังไงให้มันมีรายได้เพิ่มทำอะไรได้อีกวะซึ่งตอนนั้นมึงอายุเท่าไหร่นะตอนที่มึงเริ่มขายอีมิโกะเนี่ยเลยอะ25 ครึ่ง25ประมาณ25ซึ่งก่อนหน้านี้จีทำงานประจำอยู่บอกได้ไหมว่าทำงานอะไรทำงานประจำตอนนั้นเริ่มทำงานเป็นผู้ช่วยแฮร์สไตลิสต์แล้วของคุณอเล็กซานดุลนะคะพูดได้หรือเปล่าพูดได้เลยพูดไม่ได้ก็ตัดออกนะคือเงินอ่ะมันไม่ได้แย่นะหมายถึงว่ามันเป็นปกติเขาให้เรามากด้วยซ้ำในตอนนั้นนะที่เรามองแต่ว่าเรามีภาระเยอะไงพี่เราก็เลยรู้สึกว่าเราทำอะไรได้อีกวะที่เราจะทำให้เรามีตังค์เพิ่มขึ้นก็จะบอกว่าจีนเนี่ยคือเสาหลักของครอบครัวเป็นคนที่จะต้องแบบมีหน้าที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งของตัวเองแล้วก็ของครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นรายได้ที่ได้ในแบบประจำอาจจะไม่เพียงพอก็เลยทำให้ตัดสินใจว่าทำธุรกิจมีเล่นเปียแชร์พูดมาเลยกูก็อยากรู้แบบได้เส้นทางชีวิตตอนนั้นอะรู้สึกว่าตึงมือแต่ว่าเราอะออมเงินด้วยการเล่นแชร์กับเพื่อนสนิทประมาณ 8-9 คนคิดว่าเนี่ยคือเงินก้อนเดียวที่เรามีในชีวิตตอนนั้นเพราะทุกเดือนก็คือตึงมือไงแม่แล้วเสร็จปุ๊บเราก็โอเคถึงเวลาแล้วจะต้องทำอะไรสักอย่างแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไอเดียว่าจะทำอะไรแล้วเราติดตามการตลาดของพี่คนนึงมาที่แบบเขาสอนการตลาดใน Facebook เราดูตั้งแต่คลิป YouTube ฟรีของเขาคลิปใน Facebook Live ของเขานั่นนู่นนี่คลิปอะไรที่เขาสอนฟรีเราตามไปดูหมดเลยเพราะตอนนั้นเราไม่มีตังค์แล้วก็ใช้เนี่ยซอสที่เรามีโทรศัพท์ที่ฉันทำอะไรได้บ้างฉันดู YouTube ฉันเสิร์ชหาการตลาดตอนนั้นก็ยังทำงานประจำอยู่นะคะแต่ทุกครั้งที่ว่างไม่ว่าจะขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าหรือเดินทางหรือนั่งวินมอเตอร์ไซค์หรืออะไรจะต้องเสียบหูฟังและฟัง YouTube พี่เขาเรามองว่าเงินเรามีไม่มากความรู้เราก็ต้องมีแล้วมันเป็นต้นทุนเดียวที่เราสร้างได้หาได้ตอนนี้ด้วยตัวเราเองเริ่มจากสนใจอยากทำธุรกิจแต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีไอเดียก็คือเป็นการค่อยๆเก็บเกี่ยวความรู้เล็กๆน้อยๆจากช่องทางแบบฟรีต่างๆช่องทางฟรี YouTube เลยจะเป็นหลักๆเพราะว่าแบบมันมีคอนเทนต์ฟรีเยอะมากไงอย่างคอนเทนต์พี่ก็เป็นคอนเทนต์ฟรีตอนนี้ก็คอนเทนต์ฟรีอยู่ประมาณนั้นมี mid year sale class เลยสักอย่างรู้จากคลาสละ 20,000 แบบลดเหลือแบบ 7,000 แล้วฉันก็แบบฮะอยากเรียนมากเป็นคลาสที่เลยคอร์ดไว้เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเราอะฟังคนนี้แล้วมันโอเคที่สุดคุณอะไรพูดได้ไหมพูดได้ก็จะพูดคือคุณเอเทนอานนท์นะคะแล้วตอนคลาสที่เขาเซลแล้วเราไปโรงเรียนอะคือเหมือนออนไลน์เทคโอเวอร์หรือเกี่ยวกับออนไลน์อะเอาง่ายๆแล้วเสร็จปุ๊บจาก 20,000 เหลือ 7,000 ฉันก็แบบอีเดียวโทษค่ะพูดเลยรายการกูชิล 20,000 ถ้าลบ 7,000 กูก็ต้องเหลือ 13,000 ปะวะแล้วก็ยังไงดีวะเนี่ยแล้วเราก็ยังคิดไม่ออกว่าเราจะซื้ออะไรทำอะไรขายต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่แล้วแบบก็เลยไม่เป็นไรเราเชื่อเรื่องว่ามีความรู้ก่อนมีความรู้หาตลาดได้ก็เลยลงทุนเอาเงิน 7,000 ซื้อคลาสไปซื้อคลาสแล้วก็ตั้งใจนั่งเรียนทุกวันฟังตั้งแต่ที่ไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรอ่ะจนเริ่มเก็ตว่าอันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไรมันเริ่มเก็ตมาเรื่อยๆก็ตั้งใจเปิดรับเพราะว่าเรามองว่าไม่ได้อะไรที่เรามองว่ามึงกูไม่ถนัดกูไม่รู้กูไม่อยากทำกูต้องรู้ให้ได้ถ้าเราเหมือนกับแบบว่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอะมึงก็จะอยู่แค่นั้นแต่จีก็คือถึงตัวเองไม่รู้ไม่เข้าใจก็คือพยายามจะรู้นี่ชอบมากก็คือเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนพี่สมัยก่อนเราก็ไม่ได้มีพี่รู้อยู่แล้วว่าความพยายามมันเยอะใช่แต่คนเราทั้งสองคนก็คือถือว่าเริ่มมาจากศูนย์จริงๆเป็นเด็กบ้านนอกหัวกระโปงเด็กบ้านนอกแบบเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดก็คือโชคดีที่สอบได้ทั้งคู่แล้วก็มีสมองนิดหน่อยมีสมองนิดหน่อยเพื่อนเราที่มีตังค์อะ
มันอาจจะพยายามแค่10แต่เราไม่มีเงินอะเรามีเงิน10 บาทเราต้องพยายามแบบ100 200 300อะไรแบบนั้นเลยกว่าเราจะมีผลที่เท่าเขาอะ คำว่าต้นทุนคนเรามันไม่เท่ากันอันนี้มันก็คือใช้ได้จริง แต่ว่าก็อย่าเอาคำนั้นมาจำกัดตัวเองทุกคนถ้าเราไม่มีเราก็ต้องดีดดิ้นให้มันมีขึ้นมาค่ะทุกคนเรามี2 มือ1 สมองเราแบบทำได้อยู่แล้ว คือ at the beginning คือเริ่มต้นของหนูมันเป็นอย่างนั้นเลยไงคือแบบพูดอันนี้พูดที่พูดนี่คือเรื่องจริงสาบานก็อันนี้เริ่มเข้าเรื่องแล้วว่าทำไมหนูไปชุดชั้นในเพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่เพราะว่าไม่ได้ซักผ้าแม่30 วัน ทำแต่งาน ชั้นในกางเกงในเป็นภูเขาแบบเสื้อผ้าเป็นภูเขาไม่ได้ซักผ้าแล้วก็เอาไงดีวะพรุ่งนี้ก็มีงานเช้าแล้วคือมันซักยังไงก็ไม่แห้งอะเดินผ่านเซนจูรี่อ่อนนุชจำได้เลยบ้านหออยู่แถวนั้นตอนนั้นแล้วเจออีร้านแบบเหมือนเขาตั้งตลาดนัด ขายชุดชั้นในแบบตลาด ตลาดนัดแล้วเราก็แบบอันนี้แหละเดี๋ยวเราลองเข้าไปหาสักตัวมาซื้อมาใส่ไปก่อนแล้วก็ถ้ามันใส่ไม่โอเคเราแค่ทิ้งแล้วเสร็จปุ๊บก็เดินหาด้วยความที่แบบแม่ตอนนั้นเราก็เป็นคนมีหน้าอกเนาะแล้วก็สรีระมันไม่ใช่สรีระ หาชุดชั้นในใส่ยากมันก็จะหาชุดชั้นในตลาดนัดใส่ยากที่มันเข้านมดีๆไม่งั้นเสื้อในก็จะลอยขึ้นมาทานนมอยู่ด้านล่างอะไรแบบเนี้ยหรือนมล้นออกมาหัวนมจะโผล่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกดีๆปรากฏไปเจอตัวนึงแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นเหมือนยางพาราทั้งตัวอันนี้เขาเคลมว่าเป็นยางพารานะแต่แบบมันเป็นชิ้นเดียวทั้งตัวแล้วมีตะเข็บรอย ซิมเล็กรอยเย็บแค่ตรงสายแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ดูเหมือนจะได้แบบแล้วใส่ปุ๊บใส่ดีมากแม่ทุกวันนี้ฉันยังเก็บไว้เลยเพราะชีคือตำนานของฉันกูจำได้ว่ามึงไลฟ์ใน Facebook แล้วมึงบอกว่าเนี่ยอยากจะมารีวิวชุดชั้นในซื้อจากตลาดนัดใส่ดีมากราคา100หรือเท่าไหร่เนี่ยนิด200 300ซัมติงกูจำได้กูดูคลิปนั้นเพราะว่าตอนแรกเขียนลงในแบบFacebook ส่วนตัวเองก่อนคือซึ่งจะมีเพื่อนๆพี่ๆนี่แหละเห็นว่าเนี่ยไม่ได้ชุดชั้นในตลาดมาใส่สบายมากงงไปเลยอะไรก็เขียนตามภาษาเราแหละแล้วเสร็จคนมาถามเยอะมากแล้วเสร็จเพื่อนบอกว่ามึงขายชั้นในดิเนี่ยกูเห็นมึงรีวิวชั้นในมีคนมาถามมึงตั้งเยอะแยะถ้ามึงมาขายเองอะมึงก็น่าจะสร้างรายได้ได้นะเพื่อนอะไรเงี้ยก็คือเปิดประตูให้เราแล้วก็เดี๋ยวว่ากูเนี่ยจะขายชั้นในคือตอนนั้นยังนึกไม่ออกแต่ก็ไปนอนกบคิดหลายวันหลายเดือนแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนคนนึงเขาได้ทุนแล้วไปเรียนที่จีนก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยเหมือนเราไปศึกษามาแล้วว่าแหล่งที่แบบคนทำชุดชั้นในส่วนใหญ่จะอยู่ที่จีนเวียดนามเราก็เลยแบบทักไปหาเพื่อนถามว่าพอจะรู้อะไรพวกนี้ไหมจีก็เริ่มหาข้อมูลให้อะไรให้แล้วเสร็จเราก็เลยแบบได้ข้อมูลมาว่ะถ้าเกิดอยากได้โรงงานนะถ้าเป็นคนจีนเขาจะหาที่เว็บนี้นะแต่ถ้าทั่วโลกทั่วไปเขาก็จะหาในอาลีบาบานะนั่นนี่คือเพื่อนก็คือสอนงานเราเว้ยแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจฉันก็ไปสิงอยู่ในเว็บพวกนั้นแล้วก็ซอร์ซิ่งหาโรงงานแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีตังค์เยอะนะก็คือเหลือ13,000จากที่ซื้อคอร์สไปแต่เงิน13,000นั้นยังอยู่ใช่ไหมยังเก็บไว้อยู่เงิน13,000นั้นยังเก็บไว้กับตัวอยู่ยังไม่ไปไหนก็ทำให้แบบว่าเหมือนแบบอยู่นั่งเล่น Facebook ก็มีเด้งสอนซื้อของแบบนำเข้าจีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยน่าสนใจคอร์สเรียนว่ะเท่าไหร่วะแล้วก็เดี๋ยวกูต้องคำนวณตังค์ตอนนั้นเขาก็สอนไม่แพงเนาะ3,000เรียนสดแล้วเราก็รู้สึกว่าไปเรียนถึงแล้วกันได้อะไรมาไม่รู้แหละแต่รู้สึกว่าอาจจะได้หนทางอะไรเพิ่มก็ไปเรียนกับเขาอีกมึงก็ลงเรียนเพิ่มอีกคอร์สนึงก็เหลือเงิน10,000โอเค แต่ว่าเราก็ได้คอนแทคนั่นนี่มาอะไรนิดหน่อยแต่ถามว่ามันช่วยเราได้ไหมก็ไม่ได้ช่วยคือมันไม่รีเลทกับสินค้าที่เราจะขายไงแล้วแต่ว่าเราได้วิธีการแบบว่าเราจะต้องสั่งของนำเข้ายังไงเขามีคาร์โก้คืออะไรโลจิสติกคืออะไรต่างกันยังไงคือแบบมันก็ได้ความรู้เบื้องต้นประมาณนึงเราก็เลยแบบเริ่มแบบเจอหนทางแหละเพราะเราเริ่มเห็นว่าที่ไหนที่เขารับ MOQ ต่ำๆที่เขาจะสามารถทำให้เราได้ขออธิบายคำว่า MOQ ก่อนว่าคืออะไรสำหรับหลายคนที่ไม่ได้ขายของอาจจะไม่รู้ MOQ คือ minimum of quantity ที่เราจะสั่งกับเขาเช่น500ตัว1,000ตัวเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าโรงงานแต่ละโรงงานเนี่ยเขาจะมีกำหนดขั้นต่ำในการผลิตสินค้าไม่เหมือนกันบางโรงงานรับผลิตเสื้อผ้าอยู่ที่500ชิ้น500 200บางโรงงานต้อง50,000หรือเป็นหมื่นเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็คือแบบซึ่งสำหรับคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจอาจจะปวดหัวตรงนี้เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีเงินทุนเยอะสำหรับการลงทุนกับ MOQ ที่มันสูงก็ตอนนั้นยังมีแฟนอยู่เป็นแฟนเก่าเนาะเขาก็เลยร่วมทุนกับเราจากเงิน10,000ของเรามันก็เติมมาเป็นแบบ20,000 30,000อยู่ตอนนั้นก็เลยเริ่มซอร์ซิ่งหาโรงงานแล้วพอเริ่มเจอคนที่เขารับจำนวนขั้นต่ำน้อยๆแล้วก็เริ่มดีลจากเขาก็เริ่มแบบดูแบบของเขาดูแพทเทิร์นที่เขามีดูแมทเทียลที่เขามี
เขาก็รับหลายร้อยตัวเป็นพันตัวอย่างนี้แหละแต่เราก็เริ่มต่อรองเขาบอกเขาว่าเนี่ยให้เขารับเราเถอะให้ลองเป็นหลอดเล็กๆดูก่อนเพราะเราเชื่อว่าเขาทำได้แล้วเดี๋ยวแล้วหลอดใหญ่ๆต่อไปแล้วมันของเราจะโตขึ้นแน่นอนเรามั่นใจเดี๋ยวเราจะมาสั่งเขาเรื่อยๆคือมันตอนนั้นคือฉันชักแม่น้ำทั้ง5มาแบบเพื่อคอมมิตเขาอะ ล็อตแรกที่ผลิตออกมานั้นกี่ชิ้นประมาณน่าจะประมาณ500 500โอเคถือว่าเป็นการเริ่มต้นแบบสำหรับคนแบบ เริ่มต้น แล้ว จริงๆแล้วคละ4 คลาสไซส์ด้วยนะ อืม คือแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบบแพทเทิร์นที่โรงงานมีอยู่แล้วกับแมททีเรียลที่โรงงานมีอ่ะมันก็จะต่อรองได้ง่ายไงเนี่ยอันนี้ฉันคัน เป็นรุ่นไหนอยากเห็น ก็ไวเลสไงแม่เป็นไวเลสก็คือรุ่นนั้นเป็นรุ่นแรก ใช่ เลยที่มึงออกมาขายแล้วปุ้มเป็นมิโกะ ใช่ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราเห็นว่าทรงเนี้ยมันดูจะได้แบบจริตคนไทยน่าจะชอบ แล้วมันก็คล้ายมากๆเราพยายามแบบซอร์ซิ่งตัวที่เราไปซื้อมาจากตลาดนั้นอ่ะปรากฏเราหาไม่เจอแต่อีทรงเนี้ยมันมีความบางอย่างที่มันคล้ายกันเนี่ยมันมีความบางอย่างที่ฉันว่าเอาคนไทยอยู่แน่เลยอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บก็เอาลองใส่ลองทำอะไรยืดผ้าแล้วก็รู้สึกว่าแบบคุณภาพมันได้ว่ะตอนนั้นอ่ะก็คือแค่จะกราบการขอให้เขาแบบนั้นเท่านั้นเขาบอกโอเคทำให้ได้แต่ว่าไม่สามารถแบบ print label อะไรให้เราได้นะเป็นแบบเปล่าๆเปื่อยๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนติดซอยออเดอร์คนอื่นไปอ่ะโอเคติดซอยออเดอร์เจ้าใหญ่ไปอะไรซัมติงแสดงว่าตอนนั้นมึงไม่ได้มีตาประทับใช่ไหมไม่โลโก้ มี มิโกะแล้วทุกวันนี้มันก็ยังเป็นตำนานจนทำให้ฉันอ่ะไม่สั่งทำแบบประทับแบบบินเป็นมิโกะกับไวเลสเพราะว่าฉันอยากจำเขาในภาพนี้เอ็นดูมีตำนานเสร็จแล้วปุ๊บพอรับของจากโรงงานของมาอยู่ในมือมึงแล้วมึงทำยังไงตอนนั้นยังแบบเริ่มสั่งของแล้วนะยังน่าจะไม่ถึง500แต่ว่าฉันทำยังไงรู้ป่ะเธอสินค้ายังไม่มานะแต่มาแค่ตัวอย่างแล้วฉันอะขายพรีออเดอร์แม่บังมากก็คือมึงแบบโนเนมเลยแบรนด์อะไรยังไม่รู้จักเปิดร้านมาปุ๊บเปิดขายพรีออเดอร์เลยเพราะคิดว่าเราต้องดึงเงินลูกค้าเข้ามาให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมีใช่เราจะมีเงินหมุนคือตอนนั้นคิดว่าเอาจริงถ้าอีโรงงานนั้นที่กับฉันอะคือฉันไม่น่าจะมีศูนย์เปล่าไม่น่าจะมาอยู่ถึงปัจจุบันอะแต่ว่าตอนนั้นเราคิดว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะว่ามากกว่านี้เราก็แค่กลับไปจนก็จนอยู่แล้วจะไปกลัวอะไรก็คือคิดแค่นั้นเลยแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มเปิดขายพีแล้วเชื่อไหมเธอว่าคนแรกๆกลุ่มแรกๆที่เข้ามาซื้อฉันจริงๆอะคือเพื่อนเว้ยเพื่อนสนิทเพื่อนช่วยอุดหนุนอีแก๊งพวกพี่ๆพวกนี้แหละแล้วคนเพื่อนๆใน Facebook ที่เขาเป็นเพื่อนใน Facebook กับเราอะช่วยอุดหนุนว่ะคือตอนนั้นเขาก็คงเห็นเราพยายามทำอะไรสักอย่างแล้วก็เลยอุดหนุนน้องมันหน่อยอะไรอย่างนั้นแหละมันยังไม่มีใครเคยเห็นเลยเป็นตัวเป็นตนไงแต่ว่าเขาก็มาอุดหนุนเขาก็มาพีอะไรแค่ฉันดีใจมากตอนนั้นจำได้ว่าออเดอร์พีล็อตแรกก็คือเป็น100 กว่าตัวเลยนะจริงเหรอจากครั้งแรกเลยโอ้โหใช่ตอนนั้นฉันก็คิดราคาแบบว่า390หรือ350เป็นราคาที่อยู่กลางๆแต่เป็นราคาที่รวมกางเกงในด้วยนะให้เป็นเซตเลยเพราะว่าเป็นพรีออเดอร์แรกอะไรตอนนั้นคือฉันยังทำราคาไม่เป็นแม่เรายังไม่ได้เรียนการทำราคาแล้วเราไม่ได้เรียนมาร์เก็ตติ้งไม่ได้เรียนแบบอะไรพวกนี้มาตั้งไปตามเซนต์ตัวเองคือเราตั้งไปตามที่แบบต้นทุนที่เราบวกลบคูณหารแล้วก็แล้วก็การสื่อสารกับโรงงานโบเบเบ้ที่เราแปลภาษาจีนนั่นแหละก็คือคิดราคาพี่ทันก็คือถูกมากทุกคนก็คือรุมซื้อเพราะ1ช่วย2มันก็ดูคุ้มแต่แบบถ้าเกิดว่ามันไม่ดีก็เหมือนกับอารมณ์คงโยนทิ้งอะไรแบบนั้นแล้วเสร็จปุ๊บฉันก็เลยแบบเฮ้ยมีตังค์แล้วก็เอาไปแบบก็เลยลองถามโรงงานเพิ่มว่าเผื่อจะสั่งของได้เพิ่มก็คือเอาเงินจากลูกค้าพรีออเดอร์ไปหมุนต่อไปหมุนด้วยเพื่อที่จะได้ของจะได้ส่งมาพร้อมกันอะไรแบบนั้นเสร็จมีปัญหาหรือปะปัญหาคือมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นฉันเข้าใจว่า390ต่อเซตที่ฉันขายไปเนี่ยฉันจะได้กางเกงในมาให้ลูกค้าด้วยแต่ปรากฏว่าอีโรงงานคือ300อีโรงงานคือส่งมาให้แค่บราแล้วกูก็ฮะมันแบบนึกออกปะจังหวะซิทคอมมากๆแล้วกูก็ขายพรีลูกค้าไปแล้วทำไงวะกูฉันก็ต้องแบบทักลูกค้าทุกคนไปแล้วก็ไปไล่แบบเขาเรียกนะขอลดราคาให้เขาอะไรเงี้ยโอนเงินคืนเขาในบางส่วนเพราะว่ามันแบบมันกางเกงในมันไม่มาไงมันมีแต่บราอะไรเงี้ยลูกค้าล็อตแรกๆก็เลยได้บราไปน่าจะราคาตัวละ300อะไรสักทีแต่ทุกคนไม่มีใครแคนเซิลออเดอร์เลยแม่ทุกคนก็ไม่เป็นไรโอนเงินมาคืนก็โอเคก็ตามนั้นไม่มีใครแบบเป็นเจวีนไม่มีใครวีนไม่มีใครอะไรคือแบบกราบขอบคุณลูกค้ากลุ่มแรกมากๆถ้าเกิดยังฟังอยู่นะคะอยากรู้ว่าตอนที่ของยังไม่มาในมือมันก็จะต้องมีการถ่ายรูปเพื่อทำการขายของตอนนั้นแบบว่าใช้โปรดักชันอะไรมีการแบบโฟโต้ชูตไหมจ้างตากล้องหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแม่เราไม่มีอะไรนอกจากสมองแล้วก็2 มือแล้วก็เงินที่ฉันแบบกำลังเริ่มหมุน
มีพายุแบบเขาเรียกนะลมหัวกุดเล็กๆรอบตัวฉันอยู่ตอนนั้น ก็เลยแบบว่าได้แบบกลับบ้านแล้วก็มีอีกแก๊งชุดชั้นในตัวอย่างเนาะก็เริ่มเอาไปให้น้องดูแล้วก็พูดกับน้องว่าเนี่ยฉันกำลังทำนั่นทำเนี่ยอยู่แล้วก็ไม่รู้จะรุ่งไหมแต่ว่าเดี๋ยวลองทำดูก่อน น้อง มันดู แท้ๆ ดีมากนะนี่น้องสาวแท้ๆอืม แล้วก็ดูทรงว่าน้องสาวแท้ๆมันดูจะได้ว่ะแต่ว่าน้องสาวแท้ต้องเล่าก่อนว่าชีเป็นซูเปอร์ดูเปอร์อินโทรเวิร์ตมาก ก็คือไม่ชอบออกกล้องไม่ชอบสื่ ไม่ อ ชอบ สาร ออกกล้องไม่ชอบสื่อสารพูดน้อยเป็นอาร์ติสต์ต่างจากเราที่พูดมากแบบมีเพื่อนเยอะอะไร fucking extrovert น้องฉันก็คือตรงข้ามกับฉันหมดเลย มีความเป็นคนแบบถ่ายรูปเก๋ๆอะไรได้อยู่แบบฉันก็เลยนึกถึงว่าแบบคอนเซปต์ตอนมิโกบายแล้วฉันรู้สึกว่าที่ตั้งชื่อว่ามิโกะตอนนั้นเพราะว่าอยากให้แบบเรียกง่ายๆติดหู จำง่ายๆพูดง่ายๆสองพยางค์จบ พูดง่ายๆแล้วแล้วตอนนั้นความตั้งใจแรกคือไม่ได้จะขายไทยจะหาทางทำอเมซอนญี่ปุ่น ปังมากก็เลยตั้งเป็นชื่อญี่ปุ่น ใช่ฉันก็ถ่ายบ้านอ่ะถ่ายในมุมบ้านมีอะไรเช่นแสงเข้าตรงนี้มีเงาต้นไม้สวยฉันเอาน้องไปยืน อันนี้ไปยืนตามรั้วตามอะไรต้นผักต้นหญ้าแม่ฉันหลังบ้านก็คือไปถ่ายอ่ะ อ่าฮะ แล้วก็นั่นแหละเอารูปพวกนั้นมาโปรโมทแล้วจำได้ว่าคนแชร์ออกไปเยอะมากเพื่อนๆใน Facebook ช่วยแชร์เยอะมากแล้วสินค้าที่มามันก็เลยได้ขายเพราะนี่แหละจากยอดที่เพื่อนช่วยแชร์แล้วฉันก็เริ่มเรียนยิงแอดเรียนฟรีก่อนแล้วก็ลงคอร์สเรียนมา 2-3 พันแล้วก็ลองยิงลองปรับเปลี่ยนนั่นโน่นนี่นู่นดูได้ยอดแชร์ยอดอะไรแบบยอดสั่งซื้อก็เข้ามาอีกจากแอดแล้วลูกค้าก็มารีวิวใต้โพสต์อีกอะไรอีกลูกค้าก็ไปติดรีวิวดาวที่เพจอีกอะไรมันก็เริ่มกระจายอย่างเงี้ยจากการบอกต่อซะส่วนใหญ่พ่อแม่พี่น้องอะไรก็กลับมาซื้ออีกหลายตัวแล้วก็เริ่มเป็นอย่างเงี้ยฉันก็เริ่มมีตังค์หมุนเว้ยแต่ยังไม่ได้กำไรที่เก็บเข้าตัวนะยังไม่ได้ดึงทุนออกด้วยเพราะว่ามันหมุนตลอดลมหัวกุดรอบกาย ในล็อตแรกที่ขายหมดไปเนี่ยหมดภายในกี่เดือน ก็ประมาณเดือนครึ่ง2 เดือนอยู่ แต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ทุนคือทุนอ่ะมันได้พี่มันมาพร้อมกำไรก็จริงแต่มันจะคือการหมุนทุนหมุนกำไรไปซื้อไปซื้ออย่างเงี้ยเวียนวนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแหละฉันก็ส่งให้ยายพี่นินบ้างให้คนนั้นคนนี้บ้างตอนนั้นพี่นินก็ยังงงๆอีจีมันทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย กูไม่งงนะกูรู้สึกว่าเฮ้ยอีจิ๊กมันสามารถทำอะไรเป็นรูปเป็นร่างได้ขนาดนี้หรอแต่ไม่ได้คิดว่ามึงจะมาถึงขนาดนี้กูรู้สึกว่ามึงถือว่า success มากจากวันที่มึงไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียงกู กูเลยจำภาพนั้นได้ว่าแบบพี่ทำยังไงดีจะขายอะไรดีว่าหนูจะทำได้ไหมตอนนั้นมันมานั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียงที่คอนโด เรื่องปัญหาครอบครัวตอนนั้นปัญหาครอบครัวปัญหา ซึ่ง ที่ กู บ้า ก็ น อยู่ในแบบคอนโดซอกหนู ซอกหลืบเหมือนกันทำกี่ปีถึงได้ลาออก 2 ปีแบบ ขายของ2 ปี รู้สึกว่าลงตัวมากๆแล้ว 2 ปี ถึงรู้สึกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่ลงตัวมากๆแม่ แบบตอนนั้น แฮนเดิลไม่ไหวแล้วใช่ไหม อึดอัดมากจะพูดยังไงดีวะเพราะว่าเราอ่ะอยากจะเราเอนจอยการที่ช่วยเขาและเห็นเขาเติบโตแต่เราเริ่มรู้แล้วว่าเราทำงานฝั่งเขาไม่ค่อยได้ดี เพราะว่าเราต้องตอบลูกค้าต้องทำนั่นทำนี่ไปด้วย ตอนช่วงปีแรกอ่ะทำทุกอย่างเองหมด ไม่ว่าจะถ่ายรูปเอง ขายของ เองเป็นแอดมินเองแพ็คเองส่งเองลงเลขแท็กเองทำสต็อกเองของข้าวของทุกห้อง 4,000 ของฉันอ่ะก็สต็อกฉันก็นอนด้วยกันกับมันแล้วก็กล่องแพ็คเป็นคอนโด ใช่ เลย จำได้ว่าตอนนั้นในห้องจีนก็จะแบบข้างหลังก็คือเป็นกล่องแบบกล่องพัสดุเต็มๆแน่นๆอย่างนั้นเลยเว้ย ใช่เงินที่ได้มาก็หมุนเรื่อยๆเริ่มขยายสต็อกมากขึ้น เริ่มทำรุ่นใหม่ๆเพราะว่าปีแรกทั้งปีอ่ะคือขายแค่รุ่นเดียวคือไวเลสกูจัดโปรอยู่นั่นน่ะโปรต้นเดือนโปรกลางเดือนโปรปลายเดือน ให้ขายของให้มันออกใช่ไหม แล้วก็เน้นให้ลูกค้าบอกต่อเลยมากที่สุดแล้วเริ่มขายไปด้วยความที่เราตอบเองทุกข้อความย้ำนะคะปีแรกก็เลยประสบพบเจอปัญหาอะไรแบบที่รู้ว่าทุกคนมีเหมือนกันคือความไม่มั่นใจทั้งนมใหญ่ก็ไม่มั่นใจนมเล็กก็ไม่มั่นใจหัวนมตรงก็ไม่มั่นใจหัวนมหันซ้ายหันขวาหันล่างไม่มีใครมั่นใจในนมตัวเองเลยคือเราทำธุรกิจเกี่ยวกับนมเนาะเราก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ยมัน ลูกค้ามีปัญหาเรื่องนี้เมนของมันคือทุกคนมาพร้อมความไม่มั่นใจว่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากส่งเสริมลูกค้าด้านความมั่นใจเพราะว่าทุกคนคิดว่าตัวเองมีปัญหาหมดเลยขนาดคนที่แม่งนมสวยสัตว์คือพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าลูกค้าส่งรีวิวหลังไมค์มาให้ดูเยอะเงินที่จาก 30,000 40,000 อะไรที่เรามีนะตอนนั้นอ่ะมันก็ค่อยหมุนเป็นหลายหมื่นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นหลักแสนตอนที่ได้แสนแรกคือดีใจมากเป็นแบบเหมือนขึ้นสวรรค์เป็นแบบโอ้ยหายมากคืนนั้นไม่ไหว กี่ปีถึงแตะล้านแล้วก็น่าจะสักช่วงโควิดนั่นแหละช่วงโควิดก็คือ2 ปีในการทำแบรนด์ก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่าตอนที่เรามองว่าโควิดที่มันจะแบบมันจะลำบากปรากฏว่าไม่ว่ะทุกคนก็เครียดแล้วก็ช็อปออนไลน์
กูขอไล่เรียงไทม์ไลน์มึงหน่อยนะเริ่มจากการที่มึงต้องการหาเงินเพิ่มก็เลยเริ่มทำธุรกิจโดยการที่อยู่ดีก็ได้แรงบันดาลใจว่าอยากจะขายบราติดต่อโรงงานไปแล้วเริ่มทำทุกอย่างเองคนเดียวดีลทุกอย่างนู่นนี่นั่นตอนนั้นหุ้นกับแฟนเก่าแล้วเสร็จแล้วมึงก็ทำจนมันเริ่มที่จะแบบว่าพีคมากๆเริ่มรับออเดอร์เขาเรียกว่าไงนะทำ2 อย่างพร้อมกันไม่ไหวแล้วก็เลยลาออกแต่ว่าทีเนี้ยตอนไหนที่มึงเริ่มที่แบบว่าเริ่มที่จะจ้างแบบเราต้องมีพนักงานช่วยแล้วเราต้องมีคนนั้นคนนี้ดูตำแหน่งนั้นนี้มันเริ่มโอเวอร์โหลดตั้งแต่ปีแรกแล้วเข้าปีที่2เราก็คิดว่าฉันจะต้องเริ่มมองหาแอดมินแล้วหรือเปล่าก็เหมือนตอนนั้นได้ไปบังเอิญเจอนัดกับโจนัดกับอินลูนิสโตแล้วเสร็จปุ๊บตอนนั้นไปเจอแล้วอินก็แนะนำว่ามึงจ้างแอดมินเถอะถ้ามึงจ้างแอดมินนะชีวิตมึงจะเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไปอีกชั้นหนึ่งเลยเพื่อนสนิทมหาลัยคนหนึ่งกำลังมองหางานเสริมเพิ่มปรากฏว่าแฟนเก่าดูอะไรเขาแล้วก็แบบคุยกับเราว่า อยากรับเขาเป็นแอดมินพอถึงเวลาก็ให้เขามาทำงานแล้วชีวิตฉันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจากการคือเหมือนมีคนมาช่วยเราทำงานแล้วตัวเราเองก็จะได้มีเวลาเป็นโฟกัสกับใช่แล้วก็ไปได้โฟกัสกับอย่างอื่นแล้วก็เริ่มแบบกลับมาแฮงเอาท์กันได้มาเจอเพื่อนบ้างมีเวลาพบปะเพื่อนบ้างแต่เอาจริงๆเวลามึงยุ่งยังไงมึงก็มีเวลาแบบมาหาเพื่อนไม่แต่ตอนนั้นอะในช่วงปีแรก2 ปีแรกกับ2 ปีที่ฉันทำธุรกิจเราไม่ได้เจอกันเลยนะเว้ยพี่แต่ว่าเห็นไหมพอเขาเรียกอะไรผลประกอบการกับการที่มึงตั้งใจไม่ได้ไปเที่ยวเล่นอะไรกับเพื่อนก็ทำให้แบบตอนนี้ธุรกิจมันแบบค่อนข้างสักเซสมากๆตอนนี้ก็คือมีวางขายใน Lazada Shopee ยังเป็นช่องทางออนไลน์ 100% นะคะยังไม่มีออฟไลน์ไลน์ช็อปไม่มีไลน์ไม่ช็อปแต่ว่ามีแค่ไลน์แบบสอบถามข้อมูลเคลมสินค้านั่นนู่นนี่นู่นมีปัญหาอะไรเงี้ยก็มาที่ไลน์ได้หรือสั่งของบางอย่างก็มาที่ไลน์ได้ทีนี้ในปีที่ผ่านมาหรือว่าช่วงต้นปีนี้เกิดการรีแบรนด์เกิดขึ้นก็ได้แบบแฮงเอาท์กับพวกพี่บ่อยขึ้นใช่ไหมแล้วก็สนิทกับน้องทายช่วงนั้นน้องทายก็กำลังเริ่มทำแบรนด์เริ่มทำบาริเชนน้องทายก็คือทำมาเป็นปีนะเริ่มเอาเนี่ยอีเส้นเนี่ยให้ใส่ตั้งแต่แบบที่ทำแรกๆที่ลองสั่งสินค้าน้องขึ้นแบบอะไรอะเราก็ได้เป็นคนแรกๆที่น้องให้ใส่แล้วเราก็ใส่ติดตัวมาตลอดยันทุกวันนี้เขาก็เลยแนะนำว่าให้เราลองทำแบรนดิ้งจริงจังกว่านี้ไหมเพื่อการเติบโตยั่งยืนแบบในระยะยาวที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยคือต้องพูดก่อนว่าในสายของการทำแบรนด์นะคะทุกคนเขาจะค่อนข้างบางแบรนด์เขาจะซีเรียสกับการสร้างแบรนดิ้ง create branding ให้แบบว่ามีความชัดเจนมากขึ้นอย่างเช่นพูดถึงอัตลักษณ์ professional อัตลักษณ์ใช่คำว่าอัตลักษณ์เช่นเหมือนแมคโดนัลล์ที่แบบไปถึงปุ๊บเราเห็นสีเหลืองกับสีแดงอยู่คู่กันเป็นรูปตัว M ก็ทำให้เรานึกออกได้แล้วว่ามันเป็นแมคโดนัลล์อะไรเงี้ยแล้วอยู่ในแบบร้านค้าเขาก็จะกล่อมประสาทเราได้สีแดงสีเหลืองอะไรแบบเนี้ยแก้วน้ำถุงอะไรของเขาก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้อะไรของเขาทุกอย่างมันเป็นอัตลักษณ์เดียวกันนั่นก็คือการทำแบรนดิ้งนั่นแหละอันนั้นสิ่งนั้นคือเขาเรียกว่าแบรนดิ้งเพราะไปไหนเราก็จะหลอนจนเห็นเขาจนแบบจนเราจดจำเข้าไปในก้านของสมองแล้วว่ามันคือเขาอะไรซึ่งจริงๆนี่มองว่าก่อนหน้านี้มิโกะก็มีเหมือนกับแบบว่ามีสไตล์หรือซิกเนเจอร์อะไรที่มองไปแล้วปุ๊บดูออกว่าเป็นชัดเจนว่าเป็นมิโกะแต่มันยังไม่ได้แบบปุ๊บมันยังไม่ได้มีอัตลักษณ์ที่เป็นแบบให้เป็นที่จดจำขนาดนั้นในเชิงของทางด้านเขาเลยนะแบรนดิ้งมาร์เก็ตติ้งแล้วก็บวกกับผนวกกับแบบศิลปะส่วนใหญ่ตอนนั้นอะแบรนด์ทุกแบรนด์จะใช้นางแบบหมดนางแบบที่เป็นโมเดลเป็นฝรั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าบางทีเราเห็นฝรั่งใส่เรานึกไม่ออกเราจะใส่ยังไงอะไรเงี้ยสรีระความสูงก็ไม่ได้ก็เลยเหมือนกับแบบว่าก็เริ่มจุดประกายไอเดียว่าอยากจะใช้คนธรรมดาเข้ามาเป็นนางแบบอยากใช้คนธรรมดาแบบรูปร่างทุกแบบส่วนสูงแบบอะไรได้หมดเลยสีผิวอะไรได้หมดเลยขอแค่แบบว่าสิ่งเดียวที่อยากให้มีในนางแบบทุกคนที่เวลามีโกเรื่องแบบคือ confidence ในรูปแบบของตัวเองซึ่งเหมือนกับแบบว่าแก๊งเราอ่ะเป็นแก๊งสายซัพพอร์ตแล้วก็เหมือนกับแบบเป็นคล้ายๆแบบ empowering woman อยู่แล้วก็เลยเหมือนเอาไอเดียนี้มาใส่ตอนที่ทำ rebranding ใช่ก็คือเหมือนกับแบบโอเคพอ rebranding เสร็จอะไรเสร็จภาพลักษณ์มันก็ชัดเจนคือในเรื่องของคอนเซปต์นี้มาจากใครมาจากทางทีมที่มึงจ้างหรือว่ามาจากตัวมึงเองด้วยส่วนใหญ่มาจากเราแบบ 100% เขาแค่มาช่วยกรุ๊ปความคิดแล้วก็คือพอเราคิดอะไรเยอะๆเราก็จะพูดออกไปหลายอย่างแล้วก็เหมือนแบบพูดแบบแตกแขนงออกไปอ่ะเป็น mind map แล้วเสร็จปุ๊บคนที่ทำแบรนดิ้งให้เราอ่ะเขาก็มีหน้าที่กรุ๊ปความคิดให้เราแล้วมันก็จะมีความคิดบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่เราซ่อนในแบบตาม mind map พวกนั้นบางทีเขาก็ดึงมาแล้วแบบเขาก็ทำให้ฉันว้าวซ่าเหมือนกันนะกับความเก่งของเขากับคนที่ทำแบรนดิ้งอ่ะเปลี่ยนแปลงไปมากจากเดิมไหมจากที่เคยทำเองมาเราก็แก๊กกับการที่เรารีแบรนดิ้งและทำจริงจัง
มันสนุกคนละแบบหมายถึงว่าสนุกด้วยตัวเราที่ทำเองทำทุกอย่างเองนั่นโน่นนี่โน่นเองแต่เหนื่อยเฮียมึงรู้ดีตอนเนี้ยเหนื่อยเฮียพอปรับเป็นแบรนดิ้งขึ้นอ่ะกูก็รู้สึกว่าความสนุกอ่ะมันก็อยู่ในเส้นทางที่ชัดเจนขึ้นจากที่เราเคยวิ่งรถถนนลูกรังอ่ะก็เหมือนตอนนี้เราเลี้ยวขึ้นถนนแบบเขาเรียกอะไรนะถนนเมนสตรีทอ่ะไฮเวย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสมมติว่าเวลาเราออกโปรดักต์ใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับแบบมันมีแพลตฟอร์มหรือเทมเพลตที่มันมีดิเรกชันมันมีตัวชี้นำเราว่าเราควรจะไปทางไหนเราควรจะไปยังไงที่ทำให้ภาพลักษณ์เรามันแข็งแรงขึ้นมันเป็นโปรเฟชชั่นอลมากขึ้นมันเป็นแบบว่าถ้าวันหนึ่งแบบเราจะโกอินเตอร์หรือว่าแบบไปแบบสู่ประเทศเพื่อนรอบข้างหรือไปข้างนอกจากประเทศไทยเราก็จะไปได้ง่ายขึ้นเพราะว่าความที่เราทำแบรนดิ้งก็รีแบรนด์ให้เป็นสายของความแบบ confident empowering มากขึ้นหรืออะไร beauty in diversity ใช่จริงๆเราทำเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่ปีแรกๆที่เราทำแล้วตั้งแต่เราเลือกใช้คนธรรมดาแล้วเราก็เริ่มอินขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เริ่มแบบแอดออนอะไรใส่เข้ามาแล้วตอนนั้นเธอจำได้ไหมว่าฉันยังเอาเสื้อของฉันอะชุดชั้นในฉันอะไปเที่ยวทะเลแล้วก็มาใส่ถ่ายรูปใช่ใช่ อันนั้นอะคนแชร์เยอะมากคนแชร์เยอะมากคนเอาไปแชร์ในทวิตเตอร์ทวิตแบบ 5-6 หมื่นทวิตเลยมันรีเลทกับความเป็นจริงในชีวิตจริงของทุกคนแล้วแก๊งเรามันก็เป็นแก๊งแบบเรียวๆอยู่แล้วแบบเพื่อนก็หุ่นหลายไซส์หลายสีสาวลูกครึ่งก็มีสาวหน้าไทยหน้าหมวยสะโพกใหญ่นมแบนอะไรมีหมดเลยแล้วเสร็จปุ๊บเหมือนรูปนั้นมันเลยอิมแพกมากแล้วตอนนั้นแหละก็เลยจุดประกายให้เราว่าฉันจะอุทิศตัวเองแล้วก็ตั้งใจผลักดันเรื่องนี้ให้มิโกะให้ได้แล้วเหมือนตอนนั้นก็เหมือนเป็นที่เหมือนทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นจากโพสต์นั้นด้วยใช่ไหมด้วยก็คือทุกอย่างอะถ้าย้อนกลับไปก็คือความตั้งใจแหละ1 2ก็คือคอของบิสเนสของเราอ่ะก็คือการทำโปรดักต์ออกมาให้มันดีอ่ะก็ยังต้องดีนะไม่ใช่โปรดักต์ไม่ดีแต่มาแอดความมั่นใจอะไรอยู่นั่นอ่ะพอคนได้โปรดักต์ไปเขาจะรู้มันบูชิดก็คือโปรดักต์ก็ต้องดีด้วยภาพลักษณ์แบรนดิ้งก็ต้องดีด้วยต้องทำควบคู่กันไปไม่ใช่แบบแบรนดิ้งสวยเลิศหรูอลังการแต่สุดท้ายพอคนได้โปรดักต์ไปไม่เลิศอย่างวะเพราะว่าหลังๆแล้วการทำบิสเนสอะแบรนดิ้งที่สตรองอะมันก็ดีมันดีมากๆแต่ว่าคอบิสเนสของเราจริงๆอะเราเชื่อว่าโปรดักที่เราขายก็ต้องดีอย่างเช่นสมมติทำร้านกาแฟสิ่งที่ต้องทำอร่อยก็คือต้องก็เป็นกาแฟไหมเป็นขนมไหมแล้วตกแต่งร้านให้สวยแล้วหลังจากนั้นอะจะได้ขายกาแฟแล้วจะได้อยู่นานรู้สึกได้ว่าอันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่ากูเป็นพี่มึงหรือว่ากูเป็นเพื่อนมึงนะกูรู้สึกว่าลูกค้ามึงอะค่อนข้างรอยัลตี้กับมึงเพราะมึงอะก็รอยัลตี้กับลูกค้าแล้วก็จริงใจกับลูกค้ามากๆอย่างบางตัวที่มันไม่ผ่าน QC หรืออะไรเงี้ยจีเขาก็จะแบบพูดแจ้งให้ลูกค้าชัดเจนเลยว่าอันนี้มันไม่ผ่าน QC นะคะลูกค้ามีตำหนิตรงนี้นิดนึงหรือบาร์ของเราเป็นอะไรยังไงคือจีค่อนข้างจริงใจกับไม่ใช่ค่อนข้างสิจริงใจกับลูกค้ามากๆไม่มีแบบปกปิดบกเม็ดไม่เอาของไม่ดีมาขายลูกค้าแน่นอนซึ่งอันเนี้ยไว้ใจได้จริงๆการสื่อสารสำคัญเราต้องคอนเนคกับลูกค้าตลอดเราต้องจริงใจกับเขาเราต้องแบบเขาเรียกอะไรอะอยู่กันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องอะมีอะไรแบบมันไม่ใช่มันไม่โอเคก็บอกเขาตามตรงแล้วบางอย่างถ้ามันไม่ได้ก็ต้องเอามาแบบนี้ไม่ต้องมาฝืนลูกค้าซื้อไปเขาจะรู้ได้ด้วยตัวเองพี่เสร็จปุ๊บกูเป็นเพื่อนมึงอะกูซื้อมาก็มึงอันนี้มันดูสวยนะมันทำมันนี่แม่เดี๋ยวกูไปซื้อตามกูก็จะอีพี่นิดนึงไม่ต้อง แสดงว่ายอดขายทุกวันนี้ก็เกิดจากการบอกต่อของลูกค้าด้วยไหม100%ใช่ตอนนี้มิโกะอยู่ได้ด้วยออร์แกนิกแบบเซลล์คือไม่ได้โปรโมทโฆษณาไม่ได้จ้างดาราไม่ได้จ้างบล็อกเกอร์ด้วยคือเราก็จะใช้ของที่อยู่ในมืออารมณ์ประมาณว่าเนี่ยส่งให้เขาถ้าเขาชอบถ้าเขาใส่แล้วอยากโปรโมทให้อันนั้นก็เรื่องของเขาแต่ถ้าเขาไม่ชอบหรือว่าใส่แต่ไม่โปรโมทไม่แท็กก็เรื่องของเขาเหมือนกันเพราะเราจะแฮปปี้มากกว่าถ้าเขาใส่จริงแล้วเขาชอบต่อให้เราเจอคนที่แบบใส่แล้วแบบไม่ได้แท็กมาให้ไม่ได้โปรโมทให้ไม่ได้อะไรเลยเราก็ดีใจนะเพราะเรารู้สึกว่าเนี่ยแสดงว่าเธอชอบจริงเพราะเธอใส่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่นี่เนี่ยก็มาแอบกดซื้อบ่อย กดซื้อให้คุณนายนาบ้างซื้อให้นิชาบ้างอะไรเงี้ยแล้วฉันก็คือสมัยก่อนถ้าเป็นแบบสมัยก่อนไลน์มีแค่ไลน์ใช่ไหมไม่ได้มี Lazada Shopee อ่ะนางก็จะต้องมาสั่งในไลน์แล้วเวลาฉันเห็นชื่อคือกูมองว่าตอนนี้มิโกะถือว่า success ในระดับหนึ่งแล้วในสายตากู Baby step มันแบบมันติดตลาดเป็นที่รู้จักคนรู้จักแล้วก็มึงมองวางแผนในอนาคตในวันข้างหน้าของมิโกะยังไงตอนแรกอะซีเรียสมากกับยอดขายเพราะว่าปีที่แล้วอะยอดมันดีมากมันอาจจะเพราะว่าช่วงโควิดคนเครียดใช้เงินอะไรเงี้ยตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเราเจอ after covid ว่ะจากที่มันเคยขายได้มากกว่านี้มันก็แบบเขาเรียกอะไรมันก็ลงแต่ว่ามันก็ทรงตัวอะไรเงี้ยแล้วเราเริ่มรู้ว่ากำลังการจับจ่ายของลูกค้าใช้ตังค์น้อยลงแล้วหนูก็เลยมองว่าหนูต้องการการเติบโตในรูปแบบของแบบการ
ขยายฐานลูกค้าไม่ใช่ยอดแล้วนะเราก็จะกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยก็คือถ้าเราอินกับมันแล้วตั้งใจทำแล้วทำให้มันเติบโตอะเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาหาเราเองแล้วยอดก็จะมาเอง เราไม่ต้องร้องขออะไรยิ่งก่อนหน้านี้แบบฉันพยายามขยี้เร่งแบบร้องขอยอดอะยอดมาจริงเว้ยแต่แบบลูกค้าก็ไม่โตแล้วเรารู้สึกว่าการที่ลูกค้ามันโตมันขยับขยายแล้วแบบสินค้าเราที่เรามองว่าเราทำของดีๆออกมาแล้วคนมันได้ใช้เยอะขึ้นอ่ะอันนี้หนูรู้สึกว่าหนูแฮปปี้ทางใจมากกว่าแบบมากๆบางทีถ้าเราคิดแค่ตัวเลขแค่เรื่องเงินมากๆเราไม่เคยจบกับมันแล้วค่ะเดือนนี้ได้ยอดเยอะแล้วเดือนหน้าฉันก็จะอยากได้ยอดเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วมันเครียดแสดงว่าจีนไม่ได้เหมือนกับแบบว่าเอาตัวเลขมาแบบกักขังเป้าหมายของตัวเองขนาดนั้นว่าปีนี้กูจะต้องขายให้ได้10 ล้านหรืออะไรเงี้ยคือเป้าหมายมันมีแต่ในขณะเดียวกันอ่ะมันก็ต้องมีอย่างอื่นที่มาส่งเสริมเป้าหมายด้วยไงสมมตินะเราตั้งเป้าหมายตัวเลขแต่ปีนี้มึงไม่ทำอะไรเพิ่มจากเดิมเลยมึงจะได้ไหมคะปีที่แล้วยอดอาจจะโตแต่ปีนี้คอนเนคชั่นหนูโตนะคอนเนคชั่นอาจจะไม่ได้รีเทิร์นยอดมาให้ในปีนี้แต่อาจจะแบบ make it happen อะไรบางอย่างในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นปีหน้าหรือว่าอาจจะเร็วกว่าที่คิดมันไม่รู้อ่ะซึ่งหนูมองว่าจากอีแก้วอีคำโบโบเบ้อย่างเราอ่ะแบบที่นั่งร้องไห้ข้างเตียงพี่ในวันนั้นอ่ะจนมาถึงวันเนี้ยแล้วก็มีคอนเนคชั่นมากขึ้นแล้วก็ได้รู้จักคนเก่งๆเยอะขึ้นแล้วเขาก็เริ่มแชร์ลิงอะไรหลายๆอย่างมาให้เราแล้วก็ยอมรับเราในฐานะของคนทำธุรกิจไปแฮงเอาท์กับพี่แนะนำเพื่อนให้รู้จักเพื่อนพี่ทำนั่นทำนี่สักพักหนึ่งรู้จักเพื่อนพี่แนะนำให้รู้จักเพื่อนของเขาอีกมันคือการที่เราคอนเนคคนเป็นเหมือนแบบใยแมงมุมอ่ะเป็นเน็ตเวิร์กอ่ะในการทำธุรกิจโดยที่เราไม่มีตังค์อ่ะเราต้องมีความรู้พอความรู้เสร็จเราโน้ฮาวแล้วอ่ะเราต้องโนฮูด้วยแล้วเสร็จปุ๊บพอมึงมีโนฮาวกับโนฮูอ่ะมึงไม่ลำบากแล้วค่ะระหว่างที่มึงเดินไปหาโรงงานแบบที่มึงเป็นใครก็ไม่รู้ใครอะอะไรเงี้ยกับมึงเดินเข้าไปหาโรงงานในบางแบบคุณนินแนะนำมาอย่างเงี้ยโอเคเส้นทางของมิโกบราเข้มข้นมากเข้มข้นมากคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะแบบว่าได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไอเดียแล้วก็ได้แรงบันดาลใจอะไรจากพี่จีดไปบ้างนะคะทีนี้เข้าสู่ช่วง Q&A กันบ้างเงินลงทุนควรเป็นเงินเย็นหรือเงินกู้คะมันเป็นได้ทั้งคู่เงินเย็นหรือเงินกู้ถ้าเงินเย็นได้แต่ต้องบริหารเงินดีมากๆคือแบบใช้สเปซสปะสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้เลยแต่ถ้าถามว่ากู้หนูก็จะถามตอบกับว่ากู้จากอะไรคะสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถหรือสินเชื่ออะไรเพราะว่าเราต้องเอาดอกมาคำนวณด้วยเพราะว่าธุรกิจยังไม่กว่าที่จะมาเป็นกำไรที่ฉันกล้าเก็บเข้ากระเป๋าจริงๆอ่ะก็คือ6 เดือนหรือ8 เดือนนี่แหละ6 เดือนเลยนะ8 เดือนเลยนะหรือบางธุรกิจปีเลยนะกว่าที่จะรีเทิร์นเป็นกำไรให้เราดึงเข้ามาแล้วเก็บใส่กระเป๋าแล้วเอาไปแบบเป็นรีวอร์ดให้ตัวเองซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรให้ตัวเองที่ได้ดีๆอ่ะนี่ก็มองว่ามันใช้ได้ทั้งสองนั่นแหละเพียงแต่ว่าต้องไปคำนวณแล้วก็ดูดีๆว่าตัวเองสามารถ organize ได้ไหมมันใช้ได้ทั้งสองแต่ต้องคำนวณให้ดีทั้งคู่นะอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำแบรนด์คอของ business เราคืออะไรก็คือร้านกาแฟก็ต้องทำกาแฟขนมให้อร่อยถ้าอย่างเราทำชุดชั้นใน product เราก็ต้องดีbranding ก็ต้องส่งเสริมแล้วก็การบริการเราก็ต้องดีด้วยเวลาท้อมีวิธีฮีลใจยังไงตอนทำแบรนด์คะนี่ไงมาหาเพื่อน คือสังเกตว่าเราจะอยู่กับเพื่อนแทบจะตลอดเวลาแล้วคนก็จะงงว่ามึงเอาเวลาไหนไปทำงาน เรารู้ว่าเรามาหาเพื่อนเพื่อนอาจจะไม่ได้ช่วยเราได้ในทาง business แต่เขาช่วยเราในด้านอื่นอินสปิเรชันอื่นๆความรู้ซัพพอร์ตความรู้สึกอื่นๆหรือแม้กระทั่งมาเจอกันกินส้มตำคุยเรื่องไร้สาระอะไรไม่มีประโยชน์อะไรเลยบทสนทนาวันนั้น2 ชั่วโมงแต่เราได้รีลิสเตรทมันถึงว่ามันคลายเครียดทำไงให้ขายได้เรื่อยๆคะไม่ต้องถึงขั้นขายดีมากก็ได้แต่รายได้เข้าตลอดก็ทำให้มันดีตลอดไงแล้วเดี๋ยวมันจะขายได้เรื่อยๆอันนี้ไม่หมายถึงว่าทำโปรดักต์ให้มันดีหรอทำโปรดักต์ให้มันดีทำบริการให้มันดีใส่ใจลูกค้าหรืออะไรแบบเนี้ยถ้าอยู่ในเลเวลเนี้ยมันจะได้เรื่อยๆเราจะสร้างความน่าเชื่อถือของแบรนด์จากไหนคะถ้าเริ่มแรกผู้ติดตามน้อยมากถ้าไม่อยากปั๊มฟอร์ทำคอนเทนต์เลยคอนเทนต์เป็นอะไรที่แบบคนดูง่ายอ่านง่ายเสพง่ายแชร์ง่ายแชร์ไวแล้วก็แบบแล้วบางอย่างอยู่ๆมันจะโกไวรัลมันก็โกของมันเองและคอนเทนต์ที่คนจะแชร์ออกไปได้ง่ายๆก็คือต้องเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์หรือว่าจริงๆเป็นคอนเทนต์ตลกก็แล้วแต่ซึ่งขึ้นอยู่กับแบรนด์แต่นี่มองว่าอะไรที่มันมีประโยชน์อะคนจะรู้สึกว่าอยากแชร์เว้ยแบบมันรีเลทกับตัวเราเช่นมิโกะอย่างเงี้ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างเรื่องผู้หญิงสร้างความมั่นใจแล้วมันโดนใจเราอะเราก็จะรู้สึกอยากแชร์ก็อะไรประมาณนั้นคือคอนเทนต์อะมันจะเป็นตัวที่ช่วยแบบสร้างฐานแฟนให้เราได้เหมือนกันพี่คิดว่าช่วงเวลาที่ยากที่สุดสำหรับการทำแบรนด์คือช่วงไหน
ไม่ได้รู้สึกว่าตอนเริ่มยากนะถ้าตัวเรานะเริ่มจากหลังชนฝาเลยต้องทำอะไรสักอย่างพอมันได้เริ่มปุ๊บมันเลยไม่ได้ยากแต่สิ่งตอนที่มันยากสำหรับเราคือตอนที่จะโตจากอีกสเต็ปหนึ่งขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งยากพอเราทำอะไรไปพักหนึ่งทุกคนจะมีคอมฟอร์ทโซนของตัวเองแล้วเราจะ break comfort zone นี้ปึ้งขึ้นไปอีก comfort zone ใหม่ไปสร้าง comfort zone ใหม่อันนั้นยากสำหรับเราคิดยังไงกับการทำแบรนด์ชุดชั้นในกับประเด็น no bra คะแบบว่ามันจะส่งผลต่อธุรกิจเราไหมยังไงบ้างในวันข้างหน้าเราอาจจะโดน disrupt จากการที่คนเป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วเขาก็จะไม่ได้สนใจใส่บราแล้วแล้วก็ยังมองให้มันเป็นชุดชั้นในที่เป็นชุดชั้นในสิเรามองให้มันเป็นหนึ่งไอเทมที่ใส่แฟชั่นก็ได้วันได้เมียกใส่ก็ได้แล้วสนุกสนานกับมันให้มากขึ้นแล้วมันจะไม่ใช่แบบบราป้าแก่แม่เฒ่าอะไรที่จะต้องใส่ตลอดแล้วหนูมีสิ่งที่อยากขายแล้วแต่ยังไม่มีชื่อแบรนด์แนะนำทริคการตั้งชื่อหน่อยค่ะสำหรับเราคำเดียวติดหู เรียกง่ายอ่านง่ายเรียกง่ายอ่านง่ายตอนเริ่มต้นทำแบรนด์สำหรับคนที่ไม่มีชื่อเสียงหรือฐานแฟนคลับเลยเริ่มจากแพลตฟอร์มไหนคะแผนยังไงปีนี้ตอนนี้เราแนะนำ TikTok เริ่มที่ TikTok แต่ว่าถ้าทำจริงให้มีทุกแพลตฟอร์มตอนนี้มีหุ้นส่วนในการทำหรือทำคนเดียวคะตอนนี้ทำคนเดียวแล้วค่ะเป็นแยกหุ้นแล้วก็ซื้อคืนอันนี้คำถามกูเองว่าแบบว่ามึงมองว่าถ้าคนที่จะเริ่มแรกทำธุรกิจเนี่ยควรที่จะมีหุ้นส่วนไหมหรือว่าทำคนเดียวก่อนดีหรือยังไงมีหุ้นส่วนมีได้แต่มันขึ้นอยู่กับการที่เราตกลงผลประโยชน์กันให้ชัดเจนตั้งแต่แรกต่อให้เป็นแฟนต่อให้เป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นใครก็ทำได้แต่ต้องตกลงกันให้ชัดเจนแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนตั้งแต่แรกเลยนะเขียนเป็นสัญญาอะไรขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็จะดีมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าไงวันหนึ่งความรักมันบินออกนอกหน้าต่างแต่ผลประโยชน์มันยังอยู่นะสาวคือเราต้องโปรเทคตัวเองด้วยในทุกรูปแบบอีกอย่างหนึ่งถ้าทำคนเดียวก็จะต้องยอมรับว่ามันก็จะต้องเหนื่อยแทบทุกด้านทุกอย่างเพราะมันไม่มีคนช่วยแบ่งเบาด้านนั้นด้านนี้เพราะว่าถ้าสมมติทำ2 คนเยนินเธอเก่งเรื่องอาร์ตใดเธอไปทำแบบสายแบบศิลปะเป็นเธอแต่เดี๋ยวฉันดูแลเรื่องพวกบัญชีดีลกับคนดีลกับโรงงานนั่นนู่นนี่เองอะไรเงี้ยเนี่ยคือคนที่มาช่วยแบ่งรับแบ่งสู้กันพูดจนแบบแบตหมด2 ก้อนมึงฝากทิ้งท้ายหน่อยว่าแบบติดตามผลงานใดๆอะไรที่ไหนยังไงได้บ้างติดตามผลงานได้ที่ IG Miko Bra นะคะสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Shopee Lazada นะคะมี2 ช่องทางแล้วก็มี Line @miko.bra ด้วยค่ะเผื่อมาหากันได้มาคุยกันได้แบบแบบคิดถึงมาปรึกษาอะไรได้ค่ะแอดมินจะได้มีงานทำทุกคนคิดดูว่าเชิญอีจีนมาออกรายการใช้แบตเปลืองมากกูไม่เคยใช้แบตเกิน3 ก้อนในการถ่ายซิสทอล์กเลยเขาใช้กันก้อนเดียวจบเธอไม่ชาร์จแบตค่ะสาวตะกี้ฝากมิโกะไปแล้วก็ถ้าใครอยากติดตามไลฟ์สไตล์สนุกของจีเป็นคนที่แบบว่าเราอยู่ด้วยแล้วแบบเราได้ energy ดีๆอยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขแล้วก็ถ้าใครอยากจะแบบไปเสพ energy ติดตามได้ที่ IG จีดชัคริยาค่ะ JEEDSHAKRIYA ค่ะมีแม่เดียวค่ะมีจีดเดียวเท่านั้นแต่ว่าถ้าให้ดีก็กดไปที่มิโกะ.bra ด้วยนะคะไปฟอร์มมิโกะกันฝากมิโกะไว้ด้วยค่ะจริงๆในมิโกะก็ลงคอนเทนต์ดีเหมือนกันเขาไม่ได้ขายของอย่างเดียวเขามีคอนเทนต์แบบให้กำลังใจสาวๆเทคนิคในการเลือกชุดชั้นในต่างๆอะไรเงี้ยก็คือเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มากๆอันนี้ก็ฝากมิโกะแล้วก็ฝากน้องจีนไว้ด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบซิททอล์กแบบประมาณนี้นะเชิญเพื่อนๆมาแชร์ไอเดียเกี่ยวกับการธุรกิจคอมเมนต์มาบอกนินบ้างนะคะแล้วก็อยากให้เราแบบชวนเพื่อนคนไหนในแก๊งมาออกซิททอล์กตอนต่อไปก็คอมเมนต์มาบอกแล้วเดี๋ยวนินจะจัดให้เพื่อนๆตามคำขอนะคะสำหรับวันนี้นินกับจีด2 คนไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบาย